เผยเลขเด็ดเจ้าวายุรับทรัพย์แน่นอนทำเอาคอหวยเฮลั่นมาอีกแล้วเลขเด็ดเจ้าวายุแม่นกว่าเดิมทำคนดูแห่ซูมสิ้นเดือนเตรียมรับทรัพย์แน่นอนคนจะรวยช่วยไม่ได้เรื่องเสี่ยงโชคเรื่องหวยเป็นของที่อยู่กับคนไทยมาเป็นเวลาช้านานหลายคนมักหวังว่าชะตาชีวิตจะเปลี่ยนโดยการเสี่ยงโชคหวังรวยรับทรัพย์วันนี้เราเลยมาเผยเลขเด็ดเจ้าวายุที่ทำคนถูกหวยรับทรัพย์กันไปแล้วหลายงวดครั้งนี้แม่นกว่าเดิมไม่ผิดหวังแน่นอนโดยผู้ใช้ Facebook วุฒินันท์สอนศรีเผยรูปภาพพร้อมแคปชั่นว่าฟังกันดีๆนะผมได้เปลี่ยนที่พักนอนใหม่เมื่อคืนผมฝันว่าเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก338และเลขท้าย2ตัวออก88จากนั้นผมนอนไม่หลับจนสว่างเลยทีเดียวยังไงก็รอผมสรุปให้นะครับจะลงให้วันที่1ก่อนเที่ยงครับผมอย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจามและอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจาก jam.com จ้าเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า